รื่องราวการเดินทางตามรอยขุมสมบัติแห่งป่าทรัพย์ไพรวัน Hang out. Let's go. ป่าทรัพย์ไพรวันป่าแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกป่าที่นี่มีความเป็นธรรมชาติอันสวยงามในลักษณะของป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังผสมผสานกันที่ป่าทรัพย์ไพรวันแห่งนี้มีเรื่องราวที่เล่าขานกันมาว่าในช่วงที่กำลังจะสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เมื่อครั้งที่ญี่ปุ่นได้เข้ามาบุกครองประเทศไทยทางญี่ปุ่นได้มีการนำทองและของมีค่าจำนวนมากมาซุกซ่อนไว้ที่บนยอดเขาหน้าป่าทรัพย์ไพรวันแห่งนี้จากคำบอกเล่าของชาวบ้านผู้อาวุโสที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากยอดเขานี้เล่าให้ฟังว่าในขณะนั้นช่วงกลางคืนจะมีเฮลิคอปเตอร์บินมาที่ยอดเขาแห่งนี้หลายครั้งหลายคราคาดว่าเป็นการลำเลียงของมีค่ามาแอบซุกซ่อนไว้ในปัจจุบันก็ยังคงมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องหลงเหลือไว้ให้ได้เห็นกันอยู่บ้างที่ป่าทรัพย์ไพรวันแห่งนี้มีร่องรอยแห่งการขุดหาสมบัติที่ผนังถ้ำก็ยังมีอักขระแปลกๆที่ไม่ใช่ภาษาไทยถูกจารึกไว้บนหินชาวบ้านมีการขุดพบดาบซามูไรญี่ปุ่นส่วนทองและของมีค่าหลักๆจำนวนมากก็คาดว่าคงจะได้ถูกนำออกไปจนหมดสิ้นแล้วที่ป่าทรัพย์ไพรวันแห่งนี้นอกเหนือจากเรื่องราวของคุมสมบัติหรือคุมทองญี่ปุ่นแล้วที่นี่ก็ยังคงมีเรื่องราวที่ลี้ลับต่างๆอีกหลายเรื่องราวที่เราไม่สามารถจะนำมาเผยแพร่ให้ทราบกันได้การเดินทางขึ้นมาสู่ยอดเขาแห่งนี้ร่างกายของเราจะต้องมีความพร้อมเพราะว่าเป็นทางเดินป่าที่มีความสูงชันมากและป่ามีความชุ่มชื้นสูงการปีนไต่ขึ้นในทางชันขณะที่มีสัมภาระน้ำหนักมากจึงค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากสามารถที่จะลื่นถลายลงมาได้ทุกเมื่อโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกลงมาก็ยิ่งจะยากลำบากมากแต่สำหรับพวกเราความลำบากที่แลกกับความงดงามของธรรมชาติแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งบนยอดเขาของป่าทรัพย์ไพรวันแห่งนี้มีทิวทัศน์ที่สวยงามมีความร่มรื่นร่มเย็นมีไอน้ำที่เกิดจากการข่ายน้ำของต้นไม้ในปริมาณมากต้นไม้ในป่าแห่งนี้ทำหน้าที่ช่วยดูดซับฝุ่นละอองดูดซับก๊าซที่เป็นมลพิษสร้างออกซิเจนขึ้นมาจึงทำให้มีอากาศที่บริสุทธิ์ภายในป่าแห่งนี้จะมีความชุ่มชื้นของอากาศสูงกว่าในที่โล่งแจ้งโดยประมาณ 11%ที่ป่าแห่งนี้มีแหล่งของน้ำซับอยู่เป็นบางจุดที่นี่จะมีฝนตกบ่อยเนื่องจากมีเมฆฝนที่ลอยมากระทบกับความเย็นของป่าแห่งนี้แล้วก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำตกลงมาเป็นฝนในป่าแห่งนี้เป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งจะเป็นแหล่งรวมพันธุกรรมต่างๆของบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งพืชสัตว์และแมลงพุทธศักราช 2558 พวกเรามีภารกิจสำคัญที่ต้องเดินทางกันขึ้นไปบนยอดเขาแห่งนี้ที่แน่ๆไม่ใช่การเดินทางมาเพื่อล่าสมบัติกันพวกเราออกเดินทางมาจากกรุงเทพในช่วงกลางดึกมาถึงบ้านทรัพย์ไพรวันกันในช่วงเช้าพอดี
เรียกง่ายๆว่าแทบจะไม่ได้นอนกันเลย แล้วก็ต้องใช้เวลามาเดินเท้าขึ้นเขาที่สูงชันเพื่อไปถึงที่หมายกันอีกประมาณ10 กว่าชั่วโมงผู้นำทาง พวกเรามีพี่ตุ่นกับพี่ปานเป็นผู้นำทางเพราะว่าทั้งสองท่านนี้เป็นผู้ที่รู้จักป่าแห่งนี้มานานมากกว่า40 ปีแม้ว่าในขณะนั้นพี่ทั้งสองเขาจะมีอายุมากกว่า60 ปีกันแล้วแต่พี่เขาก็มีความแคล่วคล่องว่องไวมากกว่าพวกเราที่อยู่ในวัยใกล้เลข5ซะอีกดาบซามูไรของพี่ตุ่นที่เห็นพกพามาด้วยนั้นคือของจริงที่เคยขุดมาได้จากสถานที่แห่งนี้ขึ้นทางชัน การเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาแห่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทางที่มีความชันมากในบางจุดก็เป็นจุดวิกฤตที่อันตรายมากๆเพราะว่าทั้งชันและลื่นมากหากว่าเราเกิดพลาดลื่นถลายลงมาก็อาจจะบาดเจ็บได้สำหรับในจุดที่เป็นทางราบซึ่งไม่ค่อยชันมากนักก็จะมีอยู่เป็นบางช่วงสลับกันไปพอพวกเรามาถึงในช่วงที่เป็นทางราบก็จะช่วยให้เราเดินกันสบายได้พักร่างกายกันได้บ้างเพราะว่าตอนที่ขึ้นทางชันพวกเราก็จะต้องใช้พละกำลังกันอย่างมากรองเท้าที่ใช้เดินขึ้นเขาในป่าแห่งนี้จะต้องเป็นรองเท้าที่สามารถยึดเกาะพื้นดินนิ่มได้ดีอย่างเช่นรองเท้านินจาที่มีพื้นรองเท้าเป็นยางที่มีบั้งลึกหรือรองเท้ายางราคาประหยัดอย่างเช่นสตั๊ดดอยเมื่อผ่านจุดที่เป็นน้ำซับพวกเราก็ต้องทำการตุนน้ำดื่มน้ำกินเอาไว้ให้เต็มพิกัดในกรณีที่ยังไม่เจอจุดน้ำซับพวกเราก็อาจจะใช้น้ำที่อยู่ในต้นไผ่เวลาอยู่ที่แคมป์ก็จะใช้วิธีรองน้ำฝนจากผ้าใบฟลายชีทหรือตักน้ำฝนที่ค้างอยู่ตามร่องหินมาต้มเอาไว้ใช้ดื่มกินสำหรับใบไม้ที่เห็นนี่มีชื่อเรียกแบบดูเรียบร้อยหน่อยว่ากวางตูดเปียกถ้ำทองคำ พวกเราตั้งแคมป์พักแรมกันที่บริเวณถ้ำสมบัติหรือถ้ำทองคำซึ่งเป็นชื่อตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันโดยพวกเราส่วนใหญ่รวมทั้งผู้นำทางก็จะพักนอนกันที่ลานหินของถ้ำแล้วก็มีอีก2 ท่านที่แยกออกมาผูกเปลสนามกับต้นตะเคียนที่อยู่ใกล้ๆถ้ำที่ดักน้ำฝนสำหรับสายเปลง่ายๆจากถุงพลาสติกก็สามารถใช้งานได้ดีอักขระจารึก
ในบริเวณผนังถ้ำที่เราพักแรมกันอยู่นี้ จะมีอักขระต่างๆ สลักไว้ที่ผนังถ้ำจุดหย่อนทอง แม้เวลาจะผ่านมานานมากกว่า 80 ปีแล้ว ในจุดนี้ก็ยังพอสังเกตได้ว่ามีสภาพแวดล้อมที่ผิดปกติซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ จุดนี้เป็นจุดที่อยู่บริเวณหลังคาถ้ำคาดว่าเฮลิคอปเตอร์จะลำเลียงทองและของมีค่าลงมาในจุดนี้ บริเวณผนังรอบปากโพรงนี้จะมีความตัดตรงสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากรอยของกระเช้าที่เฮลิคอปเตอร์ใช้ลำเลียงทองมาแล้วไปเสียดสีที่ผนังโพรงเวลาที่หย่อนกระเช้าขึ้นลงบ่อยครั้งในจุดหย่อนทองนี้คาดว่าน่าจะเชื่อมต่อไปถึงกันกับผนังถ้ำที่มีอักขระจารึกไว้ป่าทรัพย์ไพรวันแห่งนี้ในอดีตเคยมีผู้คนที่มาขุดหาสมบัติกันมากมายปัจจุบันคงเหลือไว้แต่เรื่องราวอันเป็นตำนานแห่งป่าทรัพย์ไพรวันและป่าไม้เบญจพรรณอันสมบูรณ์พวกเราก็เป็นเพียงแค่ผู้ตามรอยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จากป่าแห่งนี้